ลองทีนทีเด็ดเราคืออะไรครับกลยุทธ์เราเมื่อกี้ได้ยินบางกลุ่มบอกลดราคาโปรโมชั่นแจกของแถมยิงตรงของแปลกใหม่ของแปลกใหม่นี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ไหมแตกต่างจากคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูครับทีเด็ดของเราคืออะไรไม่เหมือนคนอื่นอันนี้ทีเด็ดไหมเชื่อถือได้100%อันนี้ใช่ทีเด็ดไหมมันก็จะมีสองแนวทางนะคะถ้าเอาง่ายๆสั้นๆ2แนวทางกลยุทธ์คือ1มุ่งเน้นในเรื่องของราคาโดดเด่นในเรื่องของราคากับ2มุ่งเน้นในเรื่องของความแตกต่างสร้างความต่างเน้นคุณภาพตั้งราคาสูงแต่เน้นคุณภาพหรือจะเอาราคาต่ำเพื่อชนะคู่แข่งก็ลองกำหนดกลยุทธ์กันดูนะคะ BMC เหมือนจะได้กลยุทธ์แล้วใช่ไหมฮะไทยสวีทเป็นไงครับไทยสวีทดูช่วงนี้เงียบๆกลยุทธ์ซุ่มเงียบแต่โดนต่อยหนักต่อยหมัดเดียวล้มได้เลย พูดน้อยต่อยหนักเดี๋ยวกลุ่มไหนที่ยังงงนะคะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะกลยุทธ์นี้เราจะกำหนดยังไงใช้อะไรปัจจัยอะไรที่เราจะนำมากำหนดกลยุทธ์ได้เดี๋ยวอาจารย์ให้แนวความคิดเป็นไอเดียเพิ่มแล้วกันนะคะแนวความคิดในการกำหนดกลยุทธ์ในการแข่งขันนะคะในวันนี้ธุรกิจของเราโอกาสของธุรกิจในอุตสาหกรรมที่เราอยู่เป็นยังไงบ้างอย่างเช่นเนเชอริสจำหน่ายต้นกล้ากาแฟก็คือเน้นในด้านเกษตรกรรมในวันนี้โอกาสของธุรกิจเกษตรกรรมตรงนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะลองดูว่าโอกาสที่เราจะทำถ้ามีโอกาสเอื้อต่อธุรกิจเราจะเป็นยังไงคะจะทำให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นไหมนอกจากตัวโอกาสดูด้วยว่าสภาพในการแข่งขันอุตสาหกรรมเป็นอย่างไรอุตสาหกรรมนั้นดุเดือดมากน้อยแค่ไหนคู่แข่งมีการตัดราคากันมากน้อยแค่ไหนหรือคู่แข่งมีการสร้างจุดเด่นคุณภาพความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนหรือคู่แข่งน้อยรายมากเลยถ้าเราเข้าไปเนี่ยจะต้องชิงส่วนแบ่งการตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเราจะมีการกำหนดกลยุทธ์จากคู่แข่งด้วยนะคะหรือว่าปัจจัยใดที่จะเป็นตัวกำหนดหรือเป็นแรงผลักดันในการแข่งขันโอกาสแล้วก็รวมถึงอุปสรรคที่จะเป็นแบรีเออร์หรือตัวขัดขวางหรือภัยคุกคามเช่นสินค้าทดแทนถ้าอย่างเขาอย่างเช่นบริษัทแอปมีตังละกันสินค้าทดแทนถ้าเขาไม่ใช้เว็บแอปเราเขาไปใช้ที่อื่นได้ไหมที่ได้ผลลัพธ์เหมือนกันเราลองดูว่าเรามีสินค้าทดแทนอะไรที่อาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นอุปสรรคในธุรกิจของเราได้บ้างตรงนี้ที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยเพื่อที่จะหากลยุทธ์ที่ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับธุรกิจของเราได้นะคะนอกจากเราวิเคราะห์ในด้านโอกาสแล้วเราต้องวิเคราะห์ในส่วนของที่เป็นจุดด้อยหรือตัวอุปสรรคของตลาดด้วยนะคะอุตสาหกรรมที่ตนอยู่ในตอนนี้เป็นเช่นไรในอนาคตอย่างสมมุติว่าในปัจจุบันคนนิยมแต่งหน้าเดี๋ยวนี้ก็มีรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นนะคะที่ชอบแต่งหน้ามากขึ้นคำถามคือเขาในอนาคตเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ในเจเนอเรชันถัดไปแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมขนมไทยอย่างนี้ในปัจจุบันเป็นยังไงแล้วในอนาคตแนวโน้มที่คนจะนิยมอาหารไทยเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าเกิดลดลงเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้สินค้าของเรายังคงสามารถขายได้ในตลาดนะคะหรือว่าเราจะดูว่าคู่แข่งมีการเคลื่อนไหวอย่างไรอันนี้จำเป็นนะคะคือคู่แข่งของเราต้องรู้แล้วว่าในการทำธุรกิจเนี่ยคู่แข่งเราเป็นใครคู่แข่งทางตรงหรือคู่แข่งทางอ้อมเราเป็นใครเราต้องรู้ทั้งสองแบบ
นะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่าเขามีกลยุทธ์อะไรในการทำธุรกิจนั้นเขาจะใช้กลยุทธ์ไหนที่จะดึงลูกค้าไปจากเรานะคะรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะคะอันนี้ยังใช้ได้ เราต้องรู้ทุกอย่างที่เป็นของคู่แข่งแต่เราต้องไม่ลอกเลียนแบบเขานะรู้ได้แต่ต้องพัฒนาเพิ่มขึ้นเข้าไปนะคะแล้วก็กลยุทธ์ใดที่ควรจะเลือกเพื่อความอยู่รอดและการเติบโตแน่นอนค่ะในการเข้ามาใหม่ของเราเนี่ยช่วงแรกเราต้องใช้กลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดก่อนอยู่รอดในที่หมายถึงว่าสินค้า1ชิ้น100 บาทต้นทุนเรา90 บาทอย่างน้อยเราต้องได้มากกว่า90ถูกต้องไหมคะถึงจะทำให้เราอยู่รอดถ้าเราขาดทุนเราจะอยู่รอดไหมเราจะมีกลยุทธ์อะไรอย่างแล้วแต่ในช่วงแต่ละช่วงของธุรกิจเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกันตรงนี้อีกทีในช่วงบ่ายนะคะว่าในแต่ละช่วงของธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ช่วงเริ่มต้นมันจะมีจุดที่โตและจุดที่ถดถอยในแต่ละช่วงเราก็ต้องมีวิธีการหรือกลยุทธ์ที่ต่างกันออกไปนะคะเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเราต้องมีการปรับปรุงปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนเทคโนโลยีในสมัยนี้เราตามกันแทบไม่ทันแล้วแต่เราต้องรู้จักปรับตัวเช่นโกดักอย่างโกดักกล้องโกดักรู้จักไหมคะโกดักเกิดทันไหมคะทันไหมพวกเราทันกล้องโกดักไหมเกิดทันเนาะใช้ฟิล์มกล้องใช้ฟิล์มทำไมวันนี้เขาถึงล้มหายตายจากไปแล้วเขาไม่สบาย ทำไมเขาถึงล้มหายตายจากเราไปแล้วเราไม่เห็นแล้วโกดักสมัยเนี้ยใครชอบถ่ายรูปบ้างใครชอบถ่ายรูปบ้างใครชอบถ่ายรูปบ้างหมายถึงว่าไม่ใช่เราเป็นคนชอบถ่ายรูปเนาะรู้จักกล้องฟิล์มไหมมีใครใช้กล้องฟิล์มอยู่ไหมเดี๋ยวนี้เราใช้อะไรฮะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นไงครับไม่ได้ใช้แล้วเนาะตอนนี้เป็นไงฮะเขากับฟูจิทำไมฟูจิยังอยู่เพราะตอนเนี้ยเป็นยังไงถ่ายแล้วสวยกล้องโกดักถ่ายแล้วไม่สวยกล้องโกดักถ่ายแล้วไม่สวยเลยล้มหายตายจากไปเลยความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะก็คือเขาเลิกใช้ฟิล์มกันแล้วแต่โกดักเขายังไม่ปรับตัวเลยเขายังจะขายกล้องที่ใช้ฟิล์มอยู่แต่ว่าฟูจิเขามีการปรับตัวนะคะโดยการผลิตโปรดักต์ใหม่ออกมาเพื่อตอบสนองแล้วก็ตามเทรนด์ของผู้บริโภคในปัจจุบันสินค้าของเราก็เช่นเดียวกันค่ะในวันนี้อาจจะเป็นที่นิยมแต่ว่าการเติบโตในอนาคตเราเนี่ยเทรนด์เป็นยังไงเราจะต้องมีวิธีการหรือกลยุทธ์รองรับในจุดนี้ด้วยนะคะเพื่อความอยู่รอดและการเติบโตในอนาคต